โอเคเดี๋ยววันนี้ผมขอเริ่มต้นจากบทสรุปก่อนเลยแล้วกันคือสำหรับคนที่ใช้ iPhone 13 Pro 12 Pro หรือแม้แต่11 Pro อยู่ในวันนี้ผมคิดว่าคุณไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนมือถือหรอกเพราะว่าถึงแม้ว่า iPhone 14 Pro ตัวนี้มันจะเป็นมือถือที่ดีสักแค่ไหนนะฮะแต่มันไม่ได้มีอะไรใหม่จนถึงขั้นที่ว่าเปลี่ยนประสบการณ์การใช้ iPhone ของคุณไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วถ้าเกิดใครดูรีวิวของคนอื่นมาแล้วก็จะรู้ว่ามีหลายๆคนที่พูดแบบผมนี่แหละนะครับแต่ทีนี้คำถามที่สำคัญกว่าคือถ้างั้นใครควรจะอัปเกรดเป็นมือถือเครื่องนี้เดี๋ยววันนี้มาเล่าให้ฟังโอเคสวัสดีครับทุกคนมาพบกับบูมทลิตอีกแล้วนะครับก็วันนี้เสียงผมมันอาจจะแปลกๆนิดนึงนะเพราะว่าผมเพิ่งหายจากโควิดมาเลยนะครับทุกคนซีซั่นนี้ไม่รอดเป็นวัยรุ่น2ขีดนะฮะก็ตอนนี้ผมดีขึ้นมากแล้วแต่ว่าเสียงผมมันยังไม่ค่อยกลับมาเท่าไหร่นะครับแล้วผมก็เลยพูดเสียงดังๆไม่ค่อยได้ดังนั้นวันนี้เสียงมันอาจจะฟังดูแปลกๆไปนิดนึงนะครับเข้าเรื่องกันดีกว่าผมใช้ iPhone 14 Pro ตัวนี้มา2 เดือนแล้วทุกคนอย่างที่หลายๆคนก็อาจจะเห็นกันไปในคลิปที่แล้วนะครับที่เราทำการ unbox กันผมเลือกใช้สีเงินนะผมรู้สึกว่าผมคิดถูกแล้วผมก็รู้สึกว่าผมชอบมันมากเลยเวลามันใส่คู่กับเคสสีอ่อนๆอะไรแบบนี้แล้วเราก็รู้สึกว่าเราอยากจะเชียร์ให้คนอื่นมาใช้สีเงินบ้างนะครับก็ชอบมากแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือปีนี้ผมเลือกใช้เป็น Pro แบบไม่ Max คือปีที่แล้วผมใช้13 Pro Max นะครับแล้วผมรู้สึกว่ามันแอบใหญ่ไปนิดนึงทุกคนผมอยากได้มือถือที่มันเครื่องเล็กลงมาผมก็เลยเลือกเป็น14 Pro ผมรู้สึกว่าผมชอบมากเลยนะมันกระทัดรัดดีใช้มือเดียวแล้วมันสะดวกกว่าแต่ว่าแน่นอนแบตเตอรี่มันก็แบบสู้รุ่น Max ไม่ได้เนาะก็ต้องทำใจกันไปทีนี้วันนี้เรามาดูกันดีกว่าว่า iPhone 14 Pro เนี่ยมันมีอะไรใหม่บ้างที่เราควรจะสนใจแล้วเราจะได้ตอบได้ว่าฉันควรจะอัปเกรดหรือเปล่าอันดับแรกเนี่ยมันเป็นเรื่องหน้าจอคือตั้งแต่ iPhone 11 Pro มาจนถึง14 Pro เนี่ยทุกรุ่นมันจะมีพื้นฐานมาจากเทคโนโลยีเดียวกันนะครับคือเป็นจอ OLED ที่ Apple เขาเรียกว่า Super Retina XDR ซึ่งจอเนี้ยเป็นจอที่คมชัดให้รายละเอียดสีสันที่มันสวยงามดีมากอยู่แล้วนะครับแต่ก็ต้องบอกว่าในช่วง4 ปีที่ผ่านมามันไม่ได้มีอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากอย่าง resolution หรือความละเอียดหน้าจอมันก็ใกล้เคียงของเดิมนะครับ contrast ratio ก็เท่าเดิมขอบเขตสีก็ P3 เหมือนเดิมนะครับแต่สิ่งที่พัฒนาต่อมาเรื่อยๆเนี่ยมันคือเรื่องความสว่างนะครับโดยรุ่นปัจจุบันเนี่ยคือ iPhone 14 Pro เนี่ยจะสว่างที่สุดอยู่ที่ 1,000 นิตแล้วก็เพิ่มได้สูงสุดเป็น 2,000 นิตเวลาอยู่กลางแจ้งนะครับซึ่งถ้าเกิดใครเคยลองเอาไปเปิดกลางแจ้งจริงจะรู้สึกเลยนะว่าแบบหน้าจอมันสว่างขึ้นมันเริ่มสู้แสงพระอาทิตย์ได้ดีขึ้นแต่ทีเนี้ยด้วยแดดของประเทศไทยมันเพิ่มความสว่างได้แป๊บเดียวเท่านั้นแหละเพราะว่าหลังจากใช้ไปสักพักหนึ่งเครื่องมันจะเริ่มร้อนพอมันเริ่มร้อนปุ๊บเนี่ยตัวเครื่องมันจะดิมหน้าจอลงอัตโนมัตินะครับเพื่อป้องกันไม่ให้เครื่องมันโอเวอร์ฮีทนะครับแต่เรื่องหน้าจอเนี่ยมันมีอีกอย่างหนึ่งที่มันมีมาตั้งแต่รุ่น13 Pro แล้วนะครับก็คือจอ 120Hz Pro Motion Display ซึ่งจะทำให้ภาพมันรู้สึกว่ามันสมูทมากขึ้นมันลื่นไหลกว่าเดิมมากขึ้นแต่ทีเนี้ยการที่เราจะบอกว่าแบบหน้าจอมันดีขึ้นกว่าเดิมเยอะไหมมันขึ้นอยู่กับว่าเรามาจากรุ่นไหนถ้าเกิดเรามาจาก iPhone 10 หรือ iPhone 10s เงี้ยเราจะรู้สึกเลยว่าโหจอ14 Pro นี่มันดีขึ้นเยอะมากแต่ถ้าเกิดมาจาก11 Pro หรือ12 Pro เงี้ยก็จะรู้สึกน้อยลงมาหน่อยแต่ถ้าเกิดมาจาก13 Pro นี่คือแทบจะไม่รู้สึกถึงความแตกต่างเลยก็ว่าได้นะครับทีนี้จะมีคนเถียงว่าแต่พี่บูมจอรุ่นใหม่เนี่ยมันมี Dynamic Island นะครับก็ใช่คือ Dynamic Island เนี่ยบอกก่อนความรู้สึกผมก่อนผมรู้สึกว่ามันเป็นดีไซน์ที่ดีนะเมื่อเทียบกับไอ้ติ่งหน้าจอที่มันยื่นลงมาในรุ่นก่อนๆอะไรแบบนี้แต่ทีนี้เราก็ต้องมาดูกันด้วยว่าแบบมันจริงๆแล้วมันทำอะไรได้บ้างนะครับประโยชน์ของ Dynamic Island ที่ความรู้สึกของผมสรุปออกมาได้3อย่างคืออย่างแรกเนี่ยเอาไว้โชว์สถานะอะไรบางอย่างเช่นเวลาเราเปิดเพลงค้างไว้เวลาเรากดตั้งเวลาหรือว่าเวลาที่เรา connect กับอุปกรณ์เสริมเช่น AirPods อะไรแบบนี้มันจะโชว์เปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ขึ้นมาซึ่งผมว่าดีอย่างที่2เนี่ยคือเป็นแอป Switcher คือเวลาเรากดไปที่ไอคอนของแอปที่อยู่บน Dynamic Island เนี่ยมันจะสลับไปเป็นแอปนั้นๆให้ส่วนอย่างที่3ซึ่งผมว่าเป็นประโยชน์ที่สุดคือ multitasking นะครับคือเวลาที่เรากดค้างเอาไว้เนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับเป็น pop up window ของแอปนั้นๆขึ้นมา
เพื่อให้เราสามารถอินเทอร์แอคกับแอปนั้นได้โดยที่ไม่ต้องสลับไปเป็นแอปนั้นเรายังสามารถใช้งานแอปอื่นที่มันอยู่บนหน้าจอของเราต่อไปได้ซึ่งผมรู้สึกว่ามันลื่นไหลมาก Apple โคตรเก่งเลยที่แบบคิด UI แบบนี้ออกมาได้แต่เอาจริงๆก็ต้องบอกว่ามันยังไม่ได้ทำให้ชีวิตเราดีขึ้นขนาดนั้นนะครับเพราะว่าตอนนี้แอปที่มันมาซัพพอร์ต Dynamic Island มันก็ยังไม่ได้มีเยอะมากเนอะแล้วเรารอให้วันหนึ่งที่มันมีอะไรที่มันซัพพอร์ต Dynamic Island เยอะๆก่อนแล้วเราค่อยไปซื้อมาใช้มันก็ยังไม่สายเกินไปมันเป็นฟังก์ชันที่มีก็ดีแต่ไม่มีก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วทีนี้พอเป็นเครื่องรุ่นใหม่แน่นอนว่า iPhone 14 Pro ก็ต้องมาพร้อมกับชิปเซ็ตตัวใหม่นั่นก็คือ A16 Bionic นั่นเองนะครับซึ่งทุกคนก็จะบอกว่ามันเร็วขึ้นมันแรงขึ้นนะฮะแต่ทีนี้เราต้องถามว่ามันเร็วขึ้นแค่ไหนนะครับถ้าพูดถึงการใช้งานทั่วๆไปอย่างเช่นการใช้ Safari การเปิดเข้าแอปจังหวะที่เรารอโหลดข้อมูลอะไรบางอย่างเนี่ยผมว่า iPhone รุ่นเก่าอย่าง13 Pro 12 Pro หรือแม้แต่11 Pro เนี่ยทุกวันนี้มันยังไม่ได้รู้สึกว่ามันช้าขนาดนั้นเลยนะแต่สมมุติว่าเราเปิดเกมที่เรารักอย่างเช่น Genshin Impact อย่างเงี้ยเป็นเกมที่ใช้ทรัพยากรของเครื่องเราเยอะพอสมควรบน iPhone 14 Pro เนี่ยเราเปิดกราฟิกแบบ Highest เล่นได้ที่120 เฟรม per sec ได้แบบไม่มีปัญหาเลยนะครับแต่ในขณะเดียวกันบน iPhone 13 Pro เนี่ยเราก็สามารถเล่นได้ที่120 fps ที่ highest setting ได้เหมือนกันนึกออกปะแต่พอมาเป็น iPhone 12 Pro เนี่ยเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยเครื่องมันจะเริ่มร้อนเฟรมเรทมันจะเริ่มดรอปลงมาเหลือประมาณสัก30 fps แต่ถ้าเกิดเราปรับกราฟิกลงมาจาก highest เหลือเป็น high อย่างเงี้ยเราจะเล่นได้60 fps ได้ตามปกติเลยนะครับซึ่ง high กับ highestคือกราฟิกนี่คือผมแทบจะแยกไม่ออกแล้วว่ามันต่างกันยังไงถ้าไม่สังเกตดีๆนะครับดังนั้นผมก็เลยรู้สึกว่าคนที่มี iPhone 13 Pro หรือ12 Pro ในวันนี้แล้วจะกังวลว่าแบบเฮ้ยมือถือฉันจะช้าเกินไปหรือเปล่าผมรู้สึกว่าไม่จำเป็นต้องกังวลเลยมันยังใช้ต่อไปอีกได้แบบยาวๆเลยนะครับ A16 Bionic เนี่ยชิปมันแรงขึ้นก็จริงนะครับแต่ผมแอบรู้สึกว่ามันกินแบตมากกว่าเดิมยังไงไม่รู้ตอนเย็นๆผมไม่เคยเหลือแบตถึง 30% เลยแล้วถ้าเกิดต้องไปไหนต่อในช่วงค่ำอะไรเงี้ยบางทีต้องหยิบที่ชาร์จมาชาร์จระหว่างวันนะฮะซึ่งถ้าเกิดใครเป็นคนที่แบบซีเรียสเรื่องแบตมากๆอะไรเงี้ยผมก็จะแนะนำว่าให้ไปซื้อรุ่น Pro Max ดีกว่าเพราะตัวนั้นจะได้แบตเตอรี่เพิ่มอีกอย่างน้อย 3-40% เลยซึ่งผมว่าแบบมันอึดจริงแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่เป็นฟังก์ชันที่ผมรู้สึกว่ามันแอบกินแบตเยอะมากเลยคือ always on display เป็นฟังก์ชันที่ตอนนี้ผมปิดไปเรียบร้อยแล้วนะฮะผมใช้อยู่แค่ประมาณอาทิตย์นึงเองทุกคนผมรู้สึกว่าประโยชน์ที่ได้มามันไม่ได้คุ้มกับปริมาณแบตที่มันเสียไปนึกออกปะเราก็เลยปิดไปแล้วนะครับแต่ผมยังไม่เคยเทสจริงๆจังๆนะถ้าเกิดใครเคยเทสแล้วแบบรู้มันเป็นยังไงเนี่ยช่วยมาบอกในคอมเมนต์หน่อยนะครับพี่บูมหยุดถ่ายก่อนได้ปะเจนหิวออกไปหาอะไรข้างนอกกินกันจะออกไปทำไมก็สั่งมากินที่บ้านก็ได้คลิปนี้เขาสนับสนุนโดย Grab Thumbs Up ถ้าเกิดใครเคยสั่งอาหารทาง Grab Food แล้วเราจะสังเกตว่าบางร้านเนี่ยมันจะมีไอคอนสีเขียวอยู่ทางขวามือของชื่อร้านใช่ไหมครับอันนี้มันเป็นสัญลักษณ์ของ Grab Thumbs Up ซึ่งมันจะเป็นเหมือนกับสัญลักษณ์การันตีจากทาง Grab Food ว่าร้านค้าร้านนี้เป็นร้านยอดนิยมเป็นร้านแบบขายดีหรือว่าเป็นร้านที่แบบได้รางวัลซึ่งเราจะได้มั่นใจได้ว่าสั่งร้านนี้มากินเราไม่พลาดแน่นอนแล้วถ้าเกิดเราอยากรู้ว่าร้านไหนที่อยู่รอบๆตัวเราที่ได้ Grab Thumbs Up บ้างนะฮะให้เราเข้าไปที่แอปของ Grab แล้วก็ไปเลือกที่หน้าสั่งอาหารแล้วเลือกที่ Foodie Choice นะครับซึ่งจะเป็นไอคอนรูป Grab Thumbs Up แล้วมันก็จะขึ้นรายชื่อร้านที่ได้ Grab Thumbs Up มาให้เราเลือกเลยนะครับเขาจะมีหลายประเภทด้วยมีทั้งสตรีทฟู้ดอาหารไทยอาหารนานาชาติรวมไปจนถึงร้านอาหารระดับมิชลินก็มีนะครับเพียงเท่านี้ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่บ้านหรืออยู่ที่ไหนนะฮะก็สามารถสั่งอาหารจากร้านดังมาอิ่มอร่อยได้ทันทีแล้ววันนี้เรามีโค้ดส่วนลดมาแจกด้วยนะครับเป็นโค้ด Thumbs Up เพียงแค่ใส่โค้ดนี้แล้วก็สั่งอาหารจากร้านที่มีสัญลักษณ์ Grab Thumbs Up นะฮะก็จะได้รับส่วนลดไปเลย 20% สูงสุด100 บาทโดยสั่งออเดอร์ขั้นต่ำ200 บาทนะครับถ้าเกิดใครอยากกินของอร่อยแต่คิดเมนูไม่ออกอย่าลืมสั่ง Grab Thumbs Up นะฮะสุดท้ายนะฮะมาถึงพาร์ทที่หลายๆคนอาจจะให้ความสำคัญมากที่สุดแล้วก็จะเป็นหนึ่งในปัจจัยที่ทำให้อยากอัปเกรดนะครับนั่นก็คือกล้องนั่นเองครับซึ่งต้องบอกก่อนเลยว่ากล้องของ iPhone 14 Pro เนี่ยมันดีจริงนะคนมันไม่เพอร์เฟกต์นะแต่ว่ามันดีมากอย่างกล้องหลักหรือว่า Main Camera เนี่ยรุ่นนี้เปลี่ยนเซ็นเซอร์ใหม่แล้วนะครับมีขนาดใหญ่ขึ้นกว่าเดิมจาก13 Pro เนี่ยถึง 65% เลยแล้วก็ความละเอียดเพิ่มขึ้นเป็น48เมกะพิกเซลคือมากกว่าเดิมถึง4เท่าเลยนะครับภาพที่ได้จากเซ็นเซอร์ใหม่เนี่ยมันมีรายละเอียดเยอะมากเวลาเราถ่ายมาเนี่ยเราจะเห็นได้ถึงดีเทลต่างๆที่มันอยู่ในภาพนะครับ
โดยเฉพาะเวลาที่เราถ่ายอะไรที่มันเห็น texture เนี่ยมันจะเก็บรายละเอียดมาได้ดีมากและด้วยเซ็นเซอร์ที่มันใหญ่ขึ้นนะครับเวลาที่เราถ่ายบางมุมเนี่ยมันจะเห็นหน้าชัดหลังเบลอสวยๆได้โดยที่ไม่ต้องเปิด Portrait Mode เลยนะครับซึ่งบางมุมมันเหมือนมันใช้กล้องใหญ่ถ่ายเลยทุกคนแล้วส่วนตัวเนี่ยผมเป็นคนที่ชอบลุคหรือว่าโทนสีที่มันดูเป็นธรรมชาติของ iPhone อย่างเช่นสกินโทนอย่างสีเขียวของต้นไม้หรือว่าเวลาเราถ่ายภาพวิวอะไรเงี้ยแต่ทีนี้ต้องบอกก่อนว่าเวลาเราถ่ายรูปด้วยโหมดออโต้ปกติเนี่ยมันจะไม่ได้เซฟเป็นไฟล์ขนาด48เมกะพิกเซลให้นะครับแต่ว่ามันจะย่อรูปให้เราเหลือแค่12เมกะพิกเซลเพื่อไม่ให้มันกินพื้นที่ของเครื่องเยอะจนเกินไปนะครับแต่ถ้าเกิดอยากได้ไฟล์แบบ48เมกะพิกเซลเนี่ยจะต้องเปลี่ยนเป็นโหมด RAW ซึ่งไฟล์ที่ได้มาเนี่ยมันเอาไป edit ได้เยอะมากเลยทุกคนจะดึง Shadow ดึง Highlight หรือว่าจะครอปเข้าไปหน่อยเนี่ยแบบรายละเอียดก็ยังอยู่นะครับซึ่งมันแสดงให้เห็นมากๆนะว่าแบบโมบายโฟโตกราฟีอ่ะกล้องมือถือมันมาไกลมากแล้วทุกคนมันพัฒนามาถึงจุดที่แบบมันแทบจะทดแทนกล้องใหญ่ได้อยู่แล้วอ่ะแล้วไปเที่ยวครั้งต่อไปยังเราไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะอยากพกกล้องใหญ่อยู่หรือเปล่านะครับแต่ทีนี้บอกก่อนว่าการถ่ายโหมด RAW มันจะมีข้อเสียเหมือนกันนะทุกคนคือเวลาเรากดถ่ายมันจะช้ามากคือพอกดชัตเตอร์ไปทีนึงเนี่ยกว่าจะถ่ายได้อีกทีนึงเนี่ยมันต้องรอมันหมุนก่อนนะครับในขณะที่เวลาเราถ่ายปกติเราจะกดชัตเตอร์ต่อเนื่องได้รัวๆเลยถูกปะแล้วก็มันมีข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะครับของเซนเซอร์48เมกะพิกเซลเนี่ยคือมันซูมแล้วมันไม่แตกใน iPhone 14 Pro เนี่ยโหมดซูม2เท่าเนี่ยมันจะไม่ได้ใช้เลนส์เทเลโฟโต้ในการถ่ายแล้วนะครับแต่มันจะเป็นการใช้พื้นที่12เมกะพิกเซลตรงกลางของเซนเซอร์48เมกะพิกเซลเอามาถ่ายรูปแต่เนื่องจากเซนเซอร์มันมีความละเอียดสูงมากทำให้เวลาเราแม้ว่าเราจะซูมไปแล้ว2เท่าภาพมันยังไม่แตกเลยทุกคนมันยังคมอยู่ซึ่งถ้าเกิดไม่บอกว่าครอปมาเราก็ไม่รู้นึกออกปะแต่ทีนี้มันก็จะมีข้อเสียเหมือนกันนะครับสำหรับกล้องของ iPhone 14 Pro เนี่ยคือมันโฟกัสใกล้ๆไม่ค่อยจะได้ถ้าเทียบกันระหว่าง13 Pro เนี่ยกับ14 Pro เนี่ย13 Pro จะโฟกัสได้ใกล้กว่าเยอะเลยนะครับบางคนจะเถียงว่าแต่มันมีมาโครโหมดไม่ใช่เหรอพี่บูมใช่ครับมันมีมาโครโหมดแต่คือมาโครโหมดเนี่ยมันจะเป็นการใช้กล้องเลนส์วายในการถ่ายแล้วก็ซูมดิจิตอลเข้ามา2เท่าแทนหมายความว่ามันจะเสียรายละเอียดค่อนข้างเยอะมันโฟกัสได้ใกล้ๆมากกว่าก็จริงนะแต่ว่าแบบถ้ามันไม่ได้ต้องใกล้ขนาดนั้นนะผมรู้สึกว่าเราใช้กล้องหลักเนี่ยสเต็ปแบ็กออกมาหน่อยถ่ายแล้วสวยกว่านะครับเอาจริงๆผมปิดมาโครโหมดด้วยทุกคนเพราะว่าแบบมันแอบน่ารำคาญเวลาที่เรากำลังเอากล้องไปใกล้ๆวัตถุปุ๊บแล้วมันสวิตช์เป็นโหมดมาโครอัตโนมัติผมรู้สึกว่าแบบถ้าเกิดเราอยากได้โหมดมาโครเราอยากกดเปิดปิดเองมากกว่านึกออกปะผมก็เลยปิดโหมดมาโครไปแล้วเรียบร้อยส่วนการถ่ายวิดีโอของ iPhone เขายืนหนึ่งอยู่แล้วทุกคนไม่ว่าจะเป็นเรื่องแสงเรื่องสีเรื่องเสียงความคมชัดนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งระบบกันสั่นของมันเนี่ยมันสมูทมากจริงๆนะครับแล้วมาในรุ่น14 Pro เนี่ยมันจะมีโหมดใหม่ที่เรียกว่า Action Shot นะครับสำหรับการถ่ายภาพเคลื่อนไหวเร็วๆซึ่งผมยังไม่เคยลองเทสนะก็เพราะว่าผมไม่ค่อยได้ใช้นะครับแต่มีอย่างหนึ่งที่ผมไม่คิดว่าผมจะชอบเลยแล้วก็ไม่คิดว่ามันจะดีด้วยคือ Cinematic Mode ผมไม่ค่อยได้ใช้หรอกทุกคนนานๆใช้ทีแต่ลองดูคลิปเต่าที่ผมถ่ายมาดิคือแบบยังกระถ่ายมาจากกล้องใหญ่นึกออกปะคือผมรู้สึกว่ามันดูดีมากเลยแบบการเบลอฉากหลังอะไรเงี้ยที่มันค่อยๆเบลอจากน้อยไปมากมันดูไม่หลอกขนาดนั้นแล้วผมรู้สึกว่ามันถ้าเกิดเอามาใช้นานๆถ่ายทีมันก็สวยดีแต่ทีนี้นะทุกคนถึงแม้ว่าผมจะชื่นชมกล้องของ iPhone 14 Pro ตัวนี้ขนาดไหนนะครับแต่ใน total package ของมือถือเครื่องนี้ผมรู้สึกว่ามันยังไม่ได้ดีถึงขั้นที่ว่าถ้าวันนี้ผมใช้ iPhone 13 Pro อยู่หรือ13 Pro Max ก็แล้วแต่นะเราจะยังต้องเสียเงินอีก 50,000 บาทเพื่ออัปเกรดมาเป็นเครื่องนี้ผมรู้สึกว่ามันยังไม่คุ้มเรายังรู้สึกว่า iPhone 13 ที่อยู่ในมือผมเนี่ยมันยังดูใหม่อยู่เลยจอก็120 Hz เหมือนกัน Performance ก็ไม่หนีกันมากแล้วถ้าเกิดกล้องเนี่ยถ้าไม่นับกล้องหลักเนี่ยผมว่ามันก็ดีพอๆกันส่วนคนที่ใช้12 Pro หรือ11 Pro อยู่ตอนนี้แล้วอยากจะอัปเกรดผมว่าอันนี้แล้วแต่มันขึ้นอยู่กับว่าเรา priority เรื่องอะไรนะครับแต่ถ้าเกิดคุณไม่ซีเรียสผมจะบอกว่าอดทนรออีกสักนิดนึงแล้วไปอัพตอนที่แบบมันเป็น iPhone 15 Pro อะไรเงี้ยมันอาจจะคุ้มค่ามากกว่านะครับแต่ทีนี้สำหรับคนที่น่าเปลี่ยนจริงๆผมรู้สึกว่าคือคนที่ใช้ iPhone 10 หรือ iPhone 10s อยู่ในตอนนี้นะครับซึ่งจริงๆแล้วมีคนใกล้ตัวมากๆก็คือป๊ากับม้าผมนั่นเองนะแล้วก็
ลูกๆ3คนก็ได้ทำการลงขันซื้อใหม่ให้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับเอาไปเที่ยวยุโรปถ่ายรูปกลับมาแฮปปี้มีความสุขมากๆนะครับที่น่าแปลกใจคือป๊าเลือกสีทองแล้วมาเลือกสีเงินตอนแรกผมนึกว่าจะสลับกันนะฮะเรารู้สึกว่าคนที่ใช้ iPhone 10 อยู่หรือ 10s อยู่ตอนนี้ถ้าได้เปลี่ยนมาเป็น 14 Pro อ่ะมันจะรู้สึกได้ถึงว่าแบบมือถือมันได้พัฒนาไปในทุกๆด้านจริงๆแล้วมันถึงจะแบบรู้สึกว่าคุ้มค่ากับที่จะจ่ายเงินระดับแบบ 4-5-6 หมื่นบาทนะครับก็จบแล้วแต่เพียงเท่านี้นะฮะสำหรับการรีวิว iPhone 14 Pro ของผมนะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้มันจะช่วยให้แบบทุกคนสามารถตัดสินใจเลือกได้ง่ายขึ้นแล้วกันว่าแบบจะอัปเกรดหรือไม่อัพนะครับถ้าเกิดชอบวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์ให้หน่อยแล้วกันนะครับแล้วก็ฝากกด subscribe ด้วยจะได้ไม่พลาดวิดีโอตอนต่อไปนะฮะวันนี้บุมทลิตขอลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่บ๊ายบาย